วัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่องเอน่าเอวาชาแนลนะคะตอนนี้เราจะไปดูนกกรงใหญ่อีกทีกันค่ะอัปเดตนะคะอัปเดตใหม่นี่เลยนี่ค่ะกรงข้างนอกกรงก็เหมือนเดิมนะคะแต่ข้างในกรงอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะต้องเช็คก่อนว่ามีไข่หรือยังโอ้มีคนล็อกไว้อย่างแน่นเลยคิมมี่อันนี้คลาวดี้อยู่ข้างบนส่วนตัวนั้นตัวนี่นะคะนู่นก็คือนกเลิฟเบิร์ดนะคะก็มีเลมอนไวท์เบอร์รี่แล้วก็ดาร์กเบอร์รี่ตรงนั้นนะคะส่วนลักกี้อยู่ตรงนี้ข้างล่างเลยอันนั้นคิมมี่ไปตรงนู้นแล้วตรงนี้ก็พวกอาหารนกนะคะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะนี่เราจะไม่มีดอกไม้ที่มันห้อยไว้ตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็เปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แล้วก็มีไม้เพิ่มเยอะแล้วก็มีไม้ตรงนี้ด้วยค่ะแล้วก็มีที่นี่นะคะมีที่กินข้าวใหม่นะคะตรงนี้นี่แล้วตรงนี้อันนี้เหมือนอันนี้หนูคิดว่ามันเหมือนเดิมนะคะที่ที่ปลูกต้นไม้อะค่ะปลูกกะเพรานะคะนี่คือกะเพราแล้วก็อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้ค่ะถ้าใครรู้คอมเมนต์มานะคะเพราะนกชอบจิกเล่นหมดค่ะเอลิฟอันนั้นเอลิฟนะคะตัวนี้เลยเอลิฟเช็คดีกว่าว่ามันออกไข่หรือยังแสงของแดดมันเหมือนจะมีนะแต่ไม่ชัวร์ถ้ามีนี่แบบดีใจมากไม่มีเสียดายไม่มีถ้ามีนี่ดีใจมากเลยจะได้มีนกเพิ่มนี่ค่ะตอนนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์และSubscribeให้ด้วยนะคะจะได้ทำอัปเดตใหม่ให้ทุกคนดูอีกนะคะตอนนี้ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์และSubscribeอีกทีนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเอน่าเอวาชาแนล